10ดารานักแสดงไทยสวยใสธรรมชาติไร้สัญญกรรมจะมีใครบ้างมาดูกันค่ะ10มิ้นท์ชาลิตากับจมูกที่พุ่งโด่งของเธอนั้นที่มีแฟนคลับต่างมากได้โฟกัสว่าทำหรือเปล่าซึ่งสาวมิ้นท์ก็ออกมาเปิดใจแล้วว่าไม่ได้ทำจ้าทุกอย่าง 100% เพียงแค่ดัดฟันเท่านั้นราคาเกือบล้านบาทตั้งแต่อายุ12จนมีความสวยเป๊ะแบบนี้เลยจ้า9สายป่านอภิญญาถือเป็นสาวสวยตัวเล็กหน้าไทยที่มีหน้าตาเป็นเอกลักษณ์โดยเป็นที่ฮือฮามากสุดกับลุคผมสั้นของเธอนั้นบอกเลยว่าดูเป็นสาวหล่อเท่มากๆหรือต่อให้เธอไว้ผมยาวนั้นก็ดูเป็นสาวสวยและยังคงความสวยธรรมชาติเอาไว้ได้ตลอดเลย8มากี้ราศีคุณแม่ลูก2 อย่างสาวมากี้ราศีกับความสวยน่ารักสดใสและรอยยิ้มหวานๆที่ทำให้ใครหลายคนนั้นได้ตกหลุมรักหน้าตาดูสวยคมตั้งแต่เด็กบอกเลยว่าสวยใสไร้สัญญกรรมธรรมชาติของจริงจ้า7คิมเบอร์รี่แอนเทียมซิริถ้าจะบอกว่าที่สวยขึ้นเพราะสัญญกรรมมานั้นแม้จะจับโป๊ะแค่ไหนก็จับไม่ได้เลยจ้าเพราะสาวคิมนั้นแม่ให้มาอย่างแท้จริงไม่ว่าจะขุดรูปจากสมัยไหนมาก็เทียบหาความเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลยจริงๆ6ปูปายาสวนดอกไม้สาวสวยลูกครึ่งไทยสวีเดนแถมหุ่นแซ่บมากความสวยของเธอนั้นเด่นชัดมาตั้งแต่วัยเด็กก่อนเข้าวงการด้วยซ้ำบอกเลยว่าหน้าตาของเธอนั้นยังสวยเป๊ะเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนเลยจ้า5แอนทองผสมนักแสดงรุ่นพี่ที่มีหน้าตาสวยมาตั้งแต่เด็กๆด้วยหน้าตาที่ผสมความเป็นลูกครึ่งแอบหวานเล็กๆซึ่งโครงหน้าของแอนและทุกอย่างบนใบหน้านั้นล้วนเป็นของเดิมทั้งหมดถือเป็นสาวสวยหน้าธรรมชาติที่สุดเลย4ศิริต้าเจนเซนนางเอกสาวลูกครึ่งไทยเดนมาร์กกับใบหน้าที่งดงามมาตั้งแต่ไหนแต่ไรน่ารักใสๆกับใบหน้าที่ผู้หญิงหลายคนต้องการและเธอนั้นยังเคยติดอันดับผู้หญิงที่สวยธรรมชาติที่สุดในโลกมาแล้วด้วย3ยาย่าอุรัสยานางเอกซุปตาสาวสวยหน้าตาน่ารักสดใสอย่างสาวยาย่าบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในสาวไทยหน้าสวยที่ทำให้ใครหลายๆคนนั้นยืนรูปเธอให้กับหมอบอกหนูต้องการแบบนี้กันมาแล้วมากมายเลยทีเดียว2กบสุวนันท์นางเอกระดับตำนานที่ได้รับความนิยมมากในยุคสมัยหนึ่งซึ่งทุกวันนี้นับวันยิ่งเริ่มสวยขึ้นทุกวันหากถามว่าเธอนั้นได้ไปแต่งเติมมาหรือไม่บอกเลยว่าไม่จ้าคงความสวยเหมือนเดิมเป๊ะจนมาถึงทุกวันนี้1. แพตตี้อังสุมารินที่สุดต้องยกให้กับเธอคนนี้เลยแม้อายุจะเข้า30แล้วแต่หน้าของเธอนั้นยังเป็นเด็กมัธยมอยู่เลยจ้าเจ้าของความสวยที่ทำให้ชายไทยทั่วประเทศต้องหวั่นไหวกันอย่างมากถึงขั้นเกิดการทวงคืนแพตตี้จากแดนวอร์เวกันมาแล้วแม้อายุจะเพิ่มขึ้นทุกวันแต่ความน่ารักของเธอนั้นก็ไม่ลดลงเลยจริงๆ